นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ Reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับทั้งซีรีส์เรื่อง My Love Mix Up ครับผมเขียนรักด้วยยังลบ EP ที่10นะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันนะ EP นี้น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการเดี๋ยวเราไป Open House นะครับผมคณะที่อยากใฝ่ฝันนะครับรวมถึงครอบครัวว่าคุณแม่ทั้งสองคนจะรู้หรือเปล่าว่าลูกทั้งสองคนชอบกันอยู่หรือเป็นแฟนกันอยู่จะเป็นยังไงเมื่อมีความห่างไกลเกิดขึ้นมีการที่เหมือนกับต้องเดินทางอะไรอย่างเงี้ยดูสิว่าความรักจะเป็นยังไงต่อไปนะครับของสองคนนี้แต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนทาง CMTV ที่อนุญาตให้ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ My Love Mix Up ของผม EP ที่10ไปอาทิตย์หน้าวันเกิดเข้าบ้านเหรอวันเกิดเราเองนี่แหละฮะมีรุ่นน้องมาชวนมัดหมี่เขาไปดูดาวอ่ะมันมีคนมาจีบแฟนมึงนะเว้ยกูไม่ใช่แฟนเขาไงจะให้กูทำไงได้วะมันก็แค่คนสองคนที่มีความรู้สึกดีๆให้กันแค่นั้นก็พอแล้วไม่ใช่หรอเราชอบมัดหมี่นะไม่มีวันไหนสำคัญกว่าวันเกิดนายอีกแล้วแค่นายอยู่ตรงนี้กับเราอะก็เป็นของขวัญที่พิเศษที่สุดแล้วเฮ้ยถ้าอย่างนั้นวันเสาร์เนี้ยไปโอเ n นเฮาส์กับพวกเราไหมพอดีมอศรีราชาเขาเปิดให้ดูมหาลัยพอดีอะเนาะก็ดีนะเราว่าเราเล็งที่นั่นไว้เหมือนกันอะงั้นก็ไปด้วยกันถ้าแฟนจะไปเรียนกรุงเทพก็ต้องตามแฟนไปหรือเปล่าเอ้ากองทัพมาพอดีเลยเรากำลังคุยเรื่อง Open House อยู่อะว่าวันเสาร์เนี้ยที่จะไปมอศรีราชาวันเสาร์นี้เหรอเราก็จะมีไป Open House เหมือนกันนะแต่ว่าของอีกมอหนึ่งเอ้าทำไมนายไม่บอกเราก่อนนะนายจะไปที่ไหนอะเดี๋ยวให้ดูโอ้นี่มันตัวท็อปเลยนี่แต่เดี๋ยวนะนี่นายไก่ย้ายไปเรียนกรุงเทพเลยเหรอทำไมนายไม่เห็นบอกเราบ้างเลยอะเราบอกนายไปแล้วนะนายบอกตอนไหนนายยังไม่บอกเราถ้านายบอกเราอะเราก็ต้องจำได้ดิจำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่านายอยากไปกับเราเปล่า
แล้วว่าเราจะไปค้างที่นั่นคืนหนึ่งแล้วจะได้ไม่ต้องรีบกลับวันพรุ่งนี้ ไม่เอาไปไม่ได้หรอก เกย์กะกะอย่างเราอะไม่มีหวังหรอก ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราไปคนเดียวก็ได้ เอ้ากองทัพกองทัพ อุ้ย กองทัพกองทัพ อ้อนงอนมา โอ๊ย แล้วมึงก็เดินหนีมันเลยเนี่ยนะ โกรธอะไรเบอร์นั้นวะ ไม่ได้โกรธแต่นั่นดิทำไมวะ มึงคงงอนแหละ ก็แฟนมึงดันจำไม่ได้เรื่องที่เคยคุยกัน เปล่า กูแค่รู้สึกแปลกๆอะตอนที่กูรู้ว่าเขาไม่ได้ไปเรียนกรุงเทพกับกู หรือมึงเหงาหรือเปล่า ไม่อยากไปเรียนคนเดียวงี้ พ่อกูก็ไปทำงานเมืองนอกนะ กูก็อยู่คนเดียวอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้ว แต่กับแฟนไม่เหมือนกันปะ งั้นกูก็ไม่รู้แล้วว่ะ แต่กูว่ายังไงอ่ะ มึงสองคนคุยกันนะ กูรู้นะเว้ยว่ามึงเป็นคนไม่พูดอ่ะ แต่ถ้ามึงไม่พูดเลยอ่ะอะตอมมันจะเข้าใจได้ยังไงวะ กูเองอะยังไม่เข้าใจตัวเองเลย เดี๋ยวแม่ต้องถาม นี่ ประโย แม่ ค จัด ว่าย ามาเผื่อ แฟ นะ นหนูไม่ไปด้วยเหรอลูก ยาแก้แพ้แล้วก็ยาแก้ท้องเสีย ฉุกเฉินจะได้กิน ได้ครับ ขอบคุณครับ ชอบการที่ถุงแล้วมีเครื่องหมายพยาบาล อันนี้เก็บของครบนะ ไม่ลืมอะไรแล้วใช่ไหม ไม่ลืมครับ เพราะว่าทับมีลิสต์ไว้เรียบร้อยแล้วครับ ทับนะ ยังไงก็อย่างนั้นเลยตั้งแต่เล็กจนโต ไม่ยอมให้แม่ช่วยอะไรเลย ทับกลัวแม่เหนื่อยครับ เย็นชาจังนะ แล้วนี่ลูกไปกรุงเทพกับใคร แม่แอบ อ๋อ ถาม ไปกับเพื่อนนะครับ แฟนเหรออะตอมเหรอ อะตอมเหรอ ครับ ไปกัน2 คนเหรอ ใช่ครับ ยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆนะ มีอะไรโทรหาแม่ โอเค ได้ครับ ลูกเป็นคนไม่เล่าเรื่องให้ใครฟังเลยอ่ะแม้แต่แม่ซูเปอร์อินโทรเวิร์ตจริงๆไปคนเดียวบอกว่าไป2 คน แม่จะได้สบายใจ ขอนั่งด้วยได้ไหมครับ เอ้า มาได้ไงอ่ะ ก็ขอแม่มาไง ไม่จะยากเลย แล้วมีใครไปบ้าง กองทัพครับแม่ แล้วว่าจะค้างสัก1 คืนครับ ฮะ คือผมเช็คกับเพื่อนเรียบร้อยแล้วครับ รายละเอียดที่พักครับ ตารางรถไฟ อันนี้แผนการเดินทางล่วงหน้าครับ แต่ว่าถ้าแม่ปวดตาเนี่ยไม่เป็นไร ผมส่งเป็น PDF ให้แม่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ แม่แบบฉันรู้ทันแกน่ะลูก ใช่เราตัดสินใจแล้ว ทริปเนี้ย
เราจะดูแลนายเอง ที่กินที่เที่ยวเก็บจัดให้แบบช่ำๆเลย ช่ำๆเลย เริ่มจากนี่เลย เติมแรงก่อนเริ่มทริป อ๋อ เอาไปเลยถ้ามีกล่อง ชอบฟีลแบบนั่งรถไฟอ่ะจะถึงกี่โมงอ่ะลูก นายจะไม่แบ่งกันเลยเหรอ ซื้อมาพอขนาดนี้แล้วอ่ะไม่หายกว่ากันอีกเหรอ จริงๆอย่างศรีราชานั่งรถตู้อะไรอย่างงี้ก็น่าจะเร็วอยู่นะ ไม่อะไม่กินด้วยกันอ่ะ เราก็ซื้อเผื่อมาเหมือนกัน ขอบใจนะแบบนี้ก็หายกลัวกันแล้วใช่ปะ เราไม่ได้โกรธนายตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แค่เห็นนายเดินมาด้วยอะเราก็โอเคมากแล้ว คณะแพทย์ สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นกิจกรรม Open House ของคณะแพทยศาสตร์นะคะ ฐานนี้นะครับก็จะเป็นการช่วยฟื้นคืนชีพเบื้องต้นนะครับหรือการทำCPR ยา วิธีการปั๊มเราใช้การปั๊มนะครับซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายก็ได้แล้วแต่เราถนัด นี้จะเป็นฐานวัดความดันนะคะที่จะให้น้องลองวัดความดันเพื่อนนะค่ะ งั้นเดี๋ยวเราฟังเสียงหัวใจหันนะ อ๋อเอาเลย เต้นแรงเกินไปหรือเปล่านะ ฮะเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะทำไมเสียงหัวใจเต้นแรงจัง อ๋อ อากาศมันร้อนอ่ะ จากตรงเนี้ยไปมหาลัย15 กิโล งั้นเรียกแท็กซี่เลยไหม นายเที่ยวกรุงเทพทั้งทีอะก็ต้องเที่ยวแบบเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นคือนั่งอะไรก่อน วินหรือเปล่ามอเตอร์ไซค์เอาใต้ดิน ไม่ว่าอะไรเจ้าถิ่นนี่คือวินมอเตอร์ไซค์นะ ฉันจะหนีไปรับสู่โตไปโตเกียวหรือไม่ก็โซที่ไหนก็ได้แค่ไม่มีเธอ ชอบฟีลแบบเหมือนไปเมืองนอกอ่ะเอาจริงๆนะ คนต่างจังหวัดเข้ามากรุงเทพครั้งแรก มีมือเดียวก็เต้นได้อะดิ ที่นี่นะครับเป็นโรงพยาบาลสัตว์ใหญ่ของคณะสัตวแพทย์ของพวกเรานะครับหรือจะเรียกว่าบ้านหลังที่ 2ของเราก็ได้
แล้ววันนี้นะครับพี่จะพามาดูการเอ็กซเรย์ม้าว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้นะคะก็จะเป็นภาพเอ็กซเรย์ของควายที่ขาหักนะคะ ซึ่งเกิดจากอุบัติเหตุ ซึ่งเครื่องนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องที่ใช้วัดเอ็กซเรย์ตามนะคะอวัยวะภายในต่างๆของในตัวสัตว์เนาะอย่างนี้ที่กำลังที่ยังอัลตราซาวด์อยู่ก็จะเป็นในส่วนของหัวใจนะคะ หัวใจอะพี่ ทำไมหัวใจมันอยู่ตรงนั้นน่ะ อันนี้ก็คือในส่วนของช่องอกของม้าค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นตำแหน่งที่หัวใจวางตัวอยู่ค่ะ ห้องที่น้องๆยืนอยู่นี่ครับห้องพักฟื้นนะครับหรือห้องรีคอเวอรี่อันนี้นะครับคือห้องเซอร์เจอรี่นะครับหรือห้องผ่าตัดเอาไว้ผ่าตัดม้าครับแล้วก็จะมีเครื่องวัดสัญญาณชีพจรแล้วก็เครื่องลมยางลมมา นาย เป็นไงบ้าง คณะสัตวแพทย์ของที่เนี่ย โอเคปะ โอเคนะ แต่ว่าเสียดายที่เขาให้ข้อมูลน้อยไปหน่อยอะ ถ้างั้นพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะมีเวิร์กช็อปนะ เขาเนี่ยจะพานายเนี่ยไปคลินิกจริงๆ นายสนใจอยู่ต่อปะ แต่พรุ่งนี้นายต้องกลับแล้วนี่ใช่ปะ เออ กลับก่อนเหรอ เรากลับคนเดียวได้ น้องคนไหนนะครับที่มาถึงแล้วก็อย่าลืมมาลงทะเบียนตรงนี้นะครับ พี่ครับ ขอลงทะเบียนเวิร์กช็อปนี้หน่อยครับ ได้เลยครับเซ็นชื่อตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวนะครับน้องพอดีคนลงทะเบียนเต็มแล้วอะครับ เอ้า ต้องขอโทษด้วยนะครับ เอ้าอีกแค่คนเดียวไม่ได้เหรอพี่ พอดีมันเต็มจริงๆอะครับต้องขอโทษจริงๆนะครับ ไม่เป็นไรหรอก ก็ถือว่าเราได้กลับพร้อมกันไงดีอ่ะขอบคุณมากนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ นายหิวยัง เดี๋ยวเราเนี่ยจะพานายไปกินก๋วยจั๊บที่เยาวราชต่อด้วยกะเพราถาดที่บรรทัดทอง แล้วเดี๋ยวไปลองผัดไทยปลาทูผี แล้วนายไม่ไปดูคณะธุรกิจอาหารที่นายอยากเข้าเหรอ ก็การกินอาหารเนี่ยแหละ โอ้นาย ธุรกิจอาหาร เราบอกแล้วไง ดูไปอ่ะเข้าไม่ได้หรอก ไปกินดีกว่า เดี๋ยวร้านปิด มันเหมือนไม่ได้ถ่ายในมหาลัยกรุงเทพเลยอะ อุตส่าห์มาถึงแล้วอะไปดูหน่อยดีกว่า นาย เชื่อเรา แต่ว่า เร็ว ไม่ใช่กรุงเทพแน่นอนอะ วันนี้โชคดีมากเลยนะ ได้ลองเครื่องทุกอย่างของเราด้วย แล้วก็ของเขาด้วย เราชอบที่นี่มากเลยอะ จริงเหรอ เราก็ชอบเหมือนกัน ให้งั้นเราเรียนที่นี่ด้วยกันดีไหมแค่คิดก็ตื่นเต้นแล้ว เหมือนกันคณะแพทย์ก็ดูแล้ว คณะนิเทศก็ดูแล้ว มัดหมี่อยากดูอะไรอีกปะ เราอยากดูโรงอาหารอะ หิว โทษทีพอดีเราเริ่มหิวแล้วอะ เราก็เริ่มหิวแล้วเหมือนกันอะงั้นเราไปหาของอร่อยๆกินกันดีกว่าไหม เอาสิ ไม่ต้องรีบกลับหรอกเนาะ ไม่เลย หมายถึงว่า วันนี้เราไม่มีอะไรที่ต้องรีบกลับไปทำเลย งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปเข้าน้ำก่อนแป๊บนึงได้ไหมอะ อ๋อ ได้สิ มันมีรอเราตรงนี้นะ ไม่ต้องรีบหรอก หาร้านให้ฮักเลือกดีกว่า ใครอีก อะไรเอ่ย ใกล้ฉัน เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวก่อนพี่ปล่อย เอามาจับพาหนูไปไหนหนูไม่ เอามานี่ปล่อยเอา อะ มา ไร นี่ เนี่ย ปล่อย เอาขึ้น แรงมันเยอะอย่างนี้มา เอาของหนูขึ้น พอปะ หนูไม่ไป พอเหรอ ทำไรอะปล่อยนะ ครับใจเย็นก่อนนะ ไม่เป็นไรมันมีแค่นี้สบายมาก พอแน่ เราดูหนังให้ช่างมาเยอะชิวๆไอ้แต่นั้นพ่อแล้วนะ สวัสดีครับคุณพ่อ
ไม่มีสิทธิ์เรียกฉันว่าพ่อ คือผมขอโทษจริงๆครับคุณพ่อคือเมื่อกี้ผมก็คิดว่าโจรนะผมขอโทษจริงๆครับผมไม่รู้จริงๆครับขอโทษจริงนะ ไปกลับบ้าน เฮ้ยพ่อเดี๋ยวก่อนแต่ว่าหนูคุยกับเขาว่าจะไปกินข้าวด้วยกันอ่ะ แม่ทำกับข้าวไว้ให้ที่บ้าน ไปกินที่บ้าน วันนี้เหรอ วันนี้ ตอนนี้ ตอนนี้ ไป โอ้ไม่ต้องเป็นวันนี้ พ่อเป็นตำรวจปะ ยืนบื้ออยู่ทำไมอ่ะ ไปกินด้วยกันดิ เรียกผมเหรอครับ ไป อ๋อไปกินด้วยกัน เรียกเลยไม่รับ พ่อทำไมทำแบบนี้อ่ะ ส่วนมากคือถ่ายโลเคชั่นมหาลัยเดียวกันหมด ด้านนี้เป็นโซนทำอาหารของคณะเราสนใจมาโชว์ฝีมือหน่อยไหม อ๋อ ผมแค่เดินผ่านมาเฉยๆพี่ ไปเถอะพี่ครับฝากด้วยนะครับ ได้ กระเป๋ามา เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะ เราต้องใส่เนยลงไปก่อน แล้วก็คลุกนะพอทุกอย่างละลายหมดแล้วอะแล้วก็เทใส่หมูนะ ทำอะไรแฮมเบอร์กเหรอ มันจะพียังไงครับ ค่อยๆนะ ระวังมันกระเด็น นาย ต้องให้แฟนมาช่วยด้วยอะไรอ่ะทำคนเดียวไม่ได้มันแบบอ่อนแอไปนิดนึงอ้อนแหละ โอ้ย โอ้โทษครับ โทษทีนะ รู้สึกคอพี่ แม่ อร่อยนะ เหรอ ลองดู นาย รู้ป่ะ เราตื่นเต้นมากเลยอะนี่เป็นการเข้าครัวแบบจริงจังครั้งแรกเลยอะขอโทษนะ โทษอะไรอีกอ่ะ ก็เรื่องที่เราเข้าใจผิดอะที่เราจำไม่ได้ว่านายเคยบอกว่าจะมาเรียนกรุงเทพอะเราจำไม่ได้จริงๆนะนาย เราคิดว่านายจะมาเที่ยวเฉยๆจริงๆนะ ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้านายจะมาเรียนที่กรุงเทพจริงๆอะเอาโอเคนะ จริงๆแล้วอ่ะเราก็ตัดสินใจอยู่นี่แหละว่าจะเรียนที่ไหนดี พอเรารู้ว่านายไม่ได้มากรุงเทพด้วยอะเราก็รู้สึกแปลกๆเนี่ยไม่รู้อะ รู้สึกใจหายใช่ไหม คำนี้เลย ความ ใช่ รู้สึก ไหม นี้นายรู้ได้ไงอะ ตอนที่นายบอกว่าจะมาเรียนที่นี่เราก็รู้สึกเหมือนกันรู้สึกใจหายอะ เราขอโทษนะ เราไปทำอะไรให้นายรู้สึกไม่ดีหรือเปล่า ไม่หรอกนาย ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะ
ที่เราเป็นแบบนั้นน่ะเพราะว่าเราเป็นคนพิเศษของกันและกันไง ชงเข้าเรื่องเก่งมากลูก คนพิเศษของกันและกัน ทำไมต้องทำสายตาหวานเหวือนใส่เขาขนาดนั้นล่ะ ช่วงเวลาพิเศษแบบนี้ สนใจซื้อรูปถ่ายไว้เก็บเป็นที่ระลึกไหมจ๊ะ มันหลอกขายรูป ไหนเท่าไหร่ครับพี่เดี๋ยวผมซื้อเอง 300 บาท โหด รายได้ มาก สมทบทุนทำค่ายอาสา โหดมากราคานี้ นี่ครับ ขอบคุณมากสุดหล่อ หวังว่าปีหน้าจะได้เจอกันนะ โขกสับกันมากจริง นายซื้อมาทำไมเนี่ยแพงเกิน ของที่ระลึกไง เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราสองคนมากรุงเทพด้วยกันเลยนะ น่ารักจะตาย เอาเลย เดี๋ยวเราเก็บเอง ๆ เคลมเลยนะ เคลมเลยนะ ผมชอบมากเลยก็คือแฟนออกเงิน อีกคนนึงเก็บ มัดหมี่เล่าเรื่องฮาฟคืนให้ฟังบ่อยๆเพิ่งได้เจอครั้งแรกโลนั้นเนี่ย แม่เราเขาบอกว่าหล่อมากๆเลย พอดีแม่เราเป็นคนญี่ปุ่นอะเลยพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัด อ๋อ แบบนี้นี่เอง ทานเยอะๆนะจ๊ะいただきます เอสกาตาติมา いただきます กินเลย โอ้โห อร่อยมากเลยครับคุณแม่ครับ อร่อยภาษาญี่ปุ่นนี่ต้องพูดว่ายังไงครับ โอ้ยชิ โอ้ยชิทำไมไม่เคยเล่าให้เราฟังเลยอะว่าคุณแม่ของมัดหมี่นี่ทำอาหารอร่อยขนาดนี้เลยอะ อันนั้นน่ะฉันท อุ๊ย ต้องชมคุณพ่อแล้วแหละ แต่มันอร่อยจริงๆนะครับ ก็ว่าแหละมัดหมี่ทำอาหารเก่งขนาดนี้ เพราะได้คุณพ่อมานี่เอง ำสมัยวัดมีเด็กๆนะ เข้าทาง พ่อก็จะพาเข้าไปในครัวด้วย ให้ช่วยหั่นนู่นหั่นนี่ เผลอตัว แกไม่มีสิทธิ์เรียกฉันว่าพ่อ ครับ คุณพ่อ คุณอาเฮ้ยคุณอาเฮ้ยคุณป้า พันนี่เราขอไปเข้าน้ำแป๊บนึงนะ ได้สิหาเรื่องตรงไปนะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย ห้องจะอยู่ขวามือ โอเค เธอเลี้ยวซ้ายแต่เขาทำมืออย่างนี้จ้ะทำมือเลี้ยวขวาจ้ะ งงมาก น้องป้าเป็นคนหลงทิศหรือเปล่า เกือบไปแล้ว เฮ้ย แล้ววันไหนคือห้องน้ำวะเนี่ย นี่หรืออันนี้ใช้วิธีนี้แล้วกัน อันไหนคือห้องน้ำอ่ะอันนี้แหละ แกเห็นแล้วใช่ไหม ตายแน่กูตายแน่ นอกจากฝีมืออาหาร ก็คือความแข็งแกร่งของคุณพ่อที่มัดหมี่ได้มา
จริงเราจองเตียงเดี่ยวไว้อะแต่ว่าขอเป็นเตียงคู่แหละ เราตอนจองที่เนี่ยนายเช็คดีแล้วใช่ปะ เช็คอะไรอ่ะ ก็เช็คเรื่องเงินไงกูอะนาย กู น่ารักอะ เรื่องผีอะเหรอ เฮ้ยว้าวดิ เมย์รู้เช็คเลย เฮ้ยดิใครๆเขาก็เช็คทั้งนั้นแหละนายยิ่งสภาพโรงแรมแบบนี้นะเฮ้ย เหมือนจะมีคนพูดถึงโรงแรมนี้จริงๆด้วยอ่ะเขาบอกว่าที่เนี่ยมีตำนานรักทางไกล ก็ฟังดูโรแมนติกดีนะ เขาบอกว่ามีแม่บ้านผูกคอตายประชดรักแฟน หลังจับได้ว่าแฟนกำลังหนีไปทำงานเมืองนอก หลังจากนั้นเนี่ยตกดึกโทรศัพท์ในห้องก็จะดัง พอรับสายเนี่ยเสียงผู้หญิงปลายสายก็จะพูดว่ามึงทำที่กูเราเล่นโทษทีนะไม่อยากเปลี่ยนโรงแรมมาล่ะ ไม่เป็นไรหรอกตอนนี้แหละไหนๆนายก็จ่ายตังค์ไปแล้วนี่ แล้วเรื่องผีเขาจะกอดกับแฟนหรือเปล่าคืนเนี้ยเอาดี ผมขอโทษครับ ผมเข้าผิดห้อง แต่ผมไม่รู้ไม่เห็นอะไรกันนะครับ เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยยังอยากคบลูกสาวฉันอยู่ไหม อยากครับ เรื่องแค่นี้ผมรับได้ครับ แต่ฉันรับไม่ได้ คนที่จะมาเป็นแฟนลูกสาวฉันเนี่ยต้องปกป้องลูกสาวฉันได้ดูสภาพแกดิพร้อมยังกับไม้เสียบลูกชิ้น แต่ผมมั่นใจว่าผมสามารถปกป้องมัดหมี่ได้นะครับ แน่ใจเหรอ แน่ใจครับ ดีงั้นต่อยท้องฉันหน่อยเด้ถ้าแกทำฉันจุกได้นะ ฉันจะให้แกคบกับลูกสาวฉันไง ๆไม่บอกดิพ่อผมเป็นทหารนะพี่ ครับ ไม่อยากคบกับลูกสาวฉันนะ คุณพ่อผมเป็นทหารเหมือนกันนะ ตรงนี้เลย เอาเลย ตรงนี้เลยมาผมทำไม่ได้ครับ ผมต่อยพ่อของมัดหมี่ไม่ได้จริงๆครับ ดี เป็นคนดีจริงๆงั้นฉันจะต่อยแกเอง ฮะ ถ้าแกทนหมัด 50% ของฉันได้นะ ฉันจะให้แกคบกับลูกสาวฉัน ครับ ตบเสื้อขึ้นมา เก่งรอเลยนะ ท่าเดียวกับมัดหมี่ พอได้แล้ว จะแก้ฮาฟุคุณไปถึงไหน ท่าเดียวกัน สำเนาถูกต้องเลยอะเดี๋ยวนะ ผมว่าอ๋อ ตัวร้ายอย่างเล่นต้มยำไก่นี่ ใช่ไหมพ่อรู้จักพ่อเราด้วยเหรอ รู้จักสิ นี่ไง ใช่ไหมทำไมยังไม่รู้จักล่ะ เราเป็นคอหนังแอคชั่นเลยนะ งั้นแสดงว่าพ่อมัดหมี่ก็เป็นดาราดังนี่เอง อาวุธพวกนั้นก็ พ็อปไง เอาไว้ถ่ายหนังทั้งนั้นอะ พ่อเราอะเวลาตื่นเต้นก็ชอบเก๊กหน้าโหดแบบนี้แหละ แต่จริงๆอะเขาใจดีมากเลยนะ
โซนาโนใช่ใช่คุณพ่อก็เป็นแบบนี้แหละ เมื่อกี้ที่จะต่อยก็ไม่ได้ต่อยจริงๆหรอกขู่ไปอย่างนั้นแหละ ใช่ไหมคะอนาตา ไม่ใช่ ใช่ไหมคะ ใช่จ้ะที่รัก เดี๋ยวให้เด็กๆเขาคุยกันนะอ่ะไปเด้เด้ เห็นไหมเราบอกแล้วว่าพ่อเราอะใจดีจะตาย อืม นี่ฮาเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมเหงื่อออกเยอะเลยอะ อ๋ออากาศมันร้อนอะ ก็ขอโทษแทนพ่อเราด้วยนะที่ชอบทำตัวแปลกๆใส่อะแต่ว่าเอาจริงๆอะพ่อเราชอบฮามากเลยนะ จริงเหรอ เขาบอกว่าเวลาที่เขาเห็นฮาร์ปทำตัวเก๊ๆกังๆอะเขานึกถึงตอนที่จีบแม่ใหม่ๆเขาถึงชอบแย่ฮาร์ปไง งั้นฝากบอกคุณพ่อด้วยนะ ว่าเราก็ดีใจที่ได้เจอเขา ได้สิ ทำให้รู้เรื่องมัดหมี่ขึ้นอีกเยอะเลยอะ จริงเหรอ จริงสิ พ่อเล่าอะไรไปบ้างเนี่ย พ่อเขาเล่าให้ฟังว่า ตอนเด็กๆมัดหมี่เห็นพ่อเขาไปแสดงหนัง แล้วก็ได้รับบาดเจ็บมาบ่อยๆมัดหมี่ก็เลยอยากเป็นหมอ เพื่อรักษาคุณพ่อ ใช่ไหมล่ะ พ่ออะเล่าอะไรก็ไม่รู้เนาะ ไม่เห็นต้องอายเลย ก็น่ารักดีอ่ะ วันเนี้ยฮาร์ปก็น่ารักดีนะ ตอนที่หลับตาปีจะให้พ่อต่อยท้องอะ ทำขนาดนี้ แค่ชมก็น่ารักเองเหรอ แล้วฮาร์ปอยากได้อะไรอะ พ่อดูอยู่นะลูก พอหน้ามาใกล้ดิเดี๋ยวบอก พ่อดูอยู่นะลูก พ่อแม่เห็นนะลูกหอมแก้มลูกสาวเขาหน้าบ้าน เดี๋ยวฉันก็ต้องตัดเป็นตลกแน่เลย อะไรอ่ะ ผมขอโทษครับคุณพ่ออุ้ยมันมีเรากลับก่อนนะ ไปแล้วบ๊ายบาย ไปไหน พ่ออะ ฉันว่าคืนนี้ต้องกอดกัน ผีต้ แล้ อง ว มา เปิดไฟไว้ให้ไหม โอ้ยนาย เราไม่ใช่เด็กแล้วนะ เรื่องเล่าแค่เนี้ย เราไม่กลัวหรอก เย็นๆแค่ไฟดับเอง นาย เขาบอกว่าขอโทษนะคะไฟดับ แค่โทรศัพท์เอง นายแต่มันเหมือนในเรื่องเล่าเลยอะที่รับสายแล้วอะจะมีเสียงผู้หญิงรับอะ เป็นหนังผีไปได้ ฮัลโหลครับ ขอบคุณครับ โรงแรมโทรมา เขาบอกว่าหม้อแปลงเสีย ไฟถึงดับ โอ้ยตายเลยถ้ามาแปลงเสียงที่เมืองไทยนี่โกรธเลยอะ ชั่ว ร้อน ตอนนี้กำลังมาซ่อมอยู่ ร้อนเลยไม่ได้ไม่ได้มาแปลงเสียงไม่ได้ร้อน นอนไม่ได้แล้วคืนเนี้ย ตอม นายจะปล่อยเราได้ยังไง พ
โทษทีอะ ไม่ร้อนเหรออ๋อหรือหายแล้วนายหลับยังอะ ยังอ่ะ มีอะไรเหรอ นายช่วยมานอนกับเราได้ไหมอะ ฮะ คือเราไม่ได้กลัวผีหรอกนะ แค่มันแปลกที่อะก็เลยนอนไม่หลับอะ ได้ งั้นนอนหันหลังชนกันได้ไหม ได้ ดีเหมือนกัน เดี๋ยวหันหน้าแล้วมันจะเป็นเรื่องเป็นราวเราหันหลังแล้วกัน ชอบคำที่ต้องมีผ้าห่มผักกาดนี้ไปทุกที่ตุ๊กตาผักกาดอีกใส่กระเป๋ามาพอได้ไงก่อนฉันงงมากเธอขนมันในกระเป๋าเนี่ยใส่แค่ไอ้นี่หรือเปล่าหมอนหรือเปล่า ในคิดว่ามันมีจริงไหมอะ ผีอะเหรอ ไม่รู้อ่ะ ไม่เคยเจอเหมือนกัน เปล่าเราหมายถึงรักทางไกลอะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะพ่อเราอ่ะไปทำงานที่ญี่ปุ่นตั้งหลายปีอะเขาก็ยังไม่เคยคิดจะเลิกกับแม่เลยนะ แล้วนายคิดว่าคู่เราจะเลิกกันไหมอะ ก็ นายเราไม่กลัวหรอกนะ ถ้าเป็นนายเราเชื่อว่ามันจะผ่านไปได้ เราก็กำลังจะพูดอย่างนั้นเลย เอากระเป๋าไปนิดเดียวใส่หมอนหัวผักกาดมาได้ไงก็ไม่รู้ อะตอม หลับยังอ่ะ จะทำอะไรหนูจะทำอะไรหนูจะไปหอมแก้มเขาหรือเปล่าแก้มหน้าหอมอยู่นะหันหน้าพอดีเลยนี่เอ้าหน้าจุ๊บหน้าหอมเอาไหมตานิดจมูกหน่อย
ที่บอกว่าแกล้งหลับอยู่แล้วรู้ตัวนะก็ไม่รู้มันเรียกว่ารักหรือเปล่าที่มันกำลังก่อตัวขึ้นภายในใจของเราสิ่งเล็กๆที่มี สุภาพบุรุษไม่รุกรำดินแดนเลยฉันมีเธอข้างกายไม่ว่าโลกนี้จะพาเราไปที่ใดจะมีเอาแขนฉันคอยกอดเธอไว้ You've been on my mind เอ็นดูน่ารักอ่ะอันนี้จะไม่ได้น่ารักมากพี่เขาบอกว่าเราเช็คห้องแป๊บนึงอะ นายนี่ มันก็เข้าทุกแมตช์จริง กินอันนี้ลองท้องไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปกินจริงจังที่สถานีโอเคปะ ใจนะ ๆทั้งแลคตาซอยทั้งยูโรคัสตาร์ดเค้ก โหนายเมื่อคืนได้นอนไหมเนี่ย ก็ได้แหละ นอนทำไมอ่ะ เพราะนายแหละน่ารักเกินไป ทำไมอ่ะนายยิ้มไหมอ่ะ จะบอกว่ามีคิวหลุด ฮัลโหลครับ อ๋อเวิร์กช็อปมีคนแคนเซิลนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะกลับแล้วครับ ไปเลย เดี๋ยวเรากลับเองก็ได้ งั้นเหรอ เราโอเคจริงๆ นายอยู่ต่อที่นี่เถอะเดี๋ยวเราขับเองก็ได้ กลับดีๆนะ ถึงรู้แล้วพอบอกด้วย บอกแล้วไงพ่อไม่ต้องห่วง นายรีบไปเวิร์กช็อปเถอะ คนขี้กลัวอย่างอะตอมจะกลับบ้านคนเดียวจริงเหรอเราต้องแบบ ถ้าเราเรียนคนละที่กัน ก็ต้องแยกกันแบบนี้ทุกปี ถ้าเราเรียนคนละที่กัน ก็คงต้องรู้สึกแบบนี้ทุกปี อ่ะกูรู้นะเว้ยว่ามึงเป็นคนไม่พูดอะแต่ถ้ามึงไม่พูดเลยอะตอมมันจะเข้าใจได้ยังไงวะ จริงๆแล้วคำว่าใจหายใช่คำตอบหรือเปล่าหรือเป็นเรื่องอื่น
มีจริงไหมอะเราหมายถึงรักทางไกลอะนายคิดว่าคู่เราจะเลิกกันไหมอะนายเราไม่กลัวหรอกนะ ถ้าเป็นนายอะเราเชื่อว่ามันจะผ่านไปได้ เราก็มีเวทมนต์สะกดเอาไว้เวลา ไม่อยากให้รถไฟขบวนนี้ออกไปเลย ที่ก็มีความ ไม่อยากให้รถไฟขบวนนี้ออกไปเลย เปลี่ยนชีวิตของฉันไปตลอดกาล ก็กลับไปหาเขาแล้วล่ะคำตอบมันชัดมากๆแล้ว หรือเปล่าที่มันกำลังก่อตัวขึ้นภายในใจของเราสิ่งเล็กๆที่มีกันวันนั้นเริ่มจากศูนย์จนกลายเป็นหมื่นพันตราบใดที่ฉันมีเธอข้างกายไม่ว่าโลกนี้จะพาเราไปที่ใดจะไม่ยอมแค้นฉันคอยกอดเธอไว้อย่าบอกว่าน้องก็ลงไปแล้ว นาย เราตัดสินใจแล้ว เราจะมาเรียนกรุงเทพกับนาย เราจะมาเรียนกรุงเทพกับนาย ที่ผ่านมา เราไม่กล้าตั้งเป้าหมายสูงๆเพราะกลัวจะผิดหวัง แต่ตอนเนี้ยเรากลัวเสียใจมากกว่า ที่จะไม่ได้ทำมันเต็มที่อะสุดท้าย เราอาจจะสอบไม่ติดก็ได้นะนาย แต่ขอได้ลอง เราอยากลองดูอ่ะ นี่ก็ปล่อยนายไป โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยอะขอบใจนะ จริงๆอ่ะเราก็อยากอยู่กับนาย แต่ว่าเรากลัวเราพูดไปแล้วนายจะกดดัน ก็กดดันแหละ แต่พอได้ยินแบบเนี้ยมีกำลังใจขึ้นเยอะเลย มาเรียนกับเรานะตอม ไปเรียนด้วยกันนะ ก็ไม่รู้มันเรียกว่ารักหรือเปล่าที่มันกำลังก่อตัวขึ้นภายในใจของเราสิ่งเล็กๆที่มีกันวันนั้นเริ่มจากศูนย์จนกลายเป็นหมื่นพันตราบใดที่ฉันมีเธอข้างกายไม่ว่าโลกนี้จะพาเราไปที่ใดจะไม่ยอมแค้นฉันคอยกอดเธอไว้ You've been on my mind ชอบมากเลยมันบอกกับเพลงมากว่า ไม่ว่าปลายทางโลกนี้จะพาเราไปที่ใด แต่จะมีอ้อมแขนของฉันที่คอยกอดกับเธอไว้ You've been on my mind สปอนจะเข้าทุกช่วงไม่ได้ แน่นจริง
จริงอ่ะโทรมาก็ได้นะ ไม่เห็นต้องลงมาเลย เราไม่อยากให้นายโดนแม่ดูอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้ดิ เรื่องสำคัญแบบเนี้ยต้องมาบอกต่อหน้า ขึ้นเที่ยวต่อไปอ่ะก็ยังทันเคอร์ฟิวนะ จริงเหรอ นายอ่ะรีบกิน เดี๋ยวไม่ทันเวิร์กช็อปหรอก เดี๋ยวเราขอกินให้หมดก่อนนะ ยกดีแบบพรีเซนเตอร์ไม่หมดสักที นาย นี่นายแกล้งกินเช้าเหรอ รู้ได้ไง โอ้ยใครจะไม่รู้ มากินเองนายจะรีบไป เกือบสำลัก หัดเป็นคนอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ย โอกาสคือสิ่งสำคัญนะครับ เมื่อเราได้รับมาจงตั้งใจทำมันให้ดีที่สุดของท็อป3การละครกลับมาแล้ว เราจะทำเรื่องโฉมงามกับเจ้าชายอสูร ตื่นเต้นอ่ะ ขนาดปีนี้ไม่ได้เป็นคนเล่นเองนั่นแหละสองคนนั้นน่ะจะได้มีโมเมนต์ดีๆแบบเราบ้าง ฮะ เป็นอะไรหรือเปล่า คือเราจะไม่ไปเรียนต่อมหาลัยเดียวกับมันมีแล้วอะ กองทัพสนิทกับอาตอมใช่ไหมลูกสนิทกันนานหรือยัง ผลสอบบีเทสอ่ะนายไม่ต้องห่วง ถึงยังไงอ่ะเราก็จะทำเต็มที่ แค่มีนายอยู่ด้วยอะแค่นั้นก็พอแล้ว EP นี้นะครับผมจริงๆคีย์เวิร์ดสำคัญของ EP นี้ที่คือตั้งใจจะพูดอยู่แล้วคือเรื่องของโอกาสนะฮะก็คือตามที่คีย์เวิร์ดตอนท้ายเนี่ยพูดว่าเรื่องของโอกาสเนาะไม่ได้โอกาสนะควรตั้งใจทำมันให้ดีที่สุดนะฮะเราพูดถึงคู่แรกก่อนตัวมัดหมี่กับฮาฟนะครับผมก็คือโอกาสที่2คนจะมีโอกาสได้ไปเรียนที่เดียวกันนะโอกาสที่2คนจะได้มาแบบอยู่เหมือนกับพ่อแม่ของมันมีเปิดโอกาสให้ตัวของฮาฟได้อยู่กับมันมีเป็นแฟนกันได้จีบกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือโอกาสนะเมื่อได้รับมาก็อยากทำมาให้ดีที่สุดเราชอบคู่ของฮาฟกับมันมีในทีนี้ตรงที่ว่ามันได้เปิดตัวฝั่งพ่อแม่ของมันมีนะให้เห็นว่าจริงๆมันมีแบบ copy paste มาจากใครก็คือคุณพ่อคุณแม่นี่ได้ท้าตบมาเลยนะ ส่วนฝีมือทำอาหารได้จากคุณพ่อมาอะไรเงี้ยแล้วกำลังก็จะได้จากคุณพ่อและคุณแม่มา แต่เรารู้สึกว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและค่อนข้างที่จะเปิดให้ลูกพอสมควรนะคือเหมือนกับว่าก็รู้ว่าลูกมีแฟนก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องแบบว่าปิดกั้นไม่ให้ลูกไม่มีแฟนหรือไม่มีแฟนแต่ก็อยากจะดูหน่อยว่าแฟนลูกหน้าตาเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไงชอบที่พ่อเหมือนกับแบบชวนลูกกลับบ้านไปกินข้าวนี่ไม่ใช่บอกว่าให้แบบว่าแบบเอาแค่ลูกไปนะแต่เอาแฟนลูกไปด้วยเพราะเห็นลูกพูดถึงบ่อยไงก็เลยมาดูพฤติกรรมสิว่า2คนจะยังไงแต่ฉันก็ไม่ปล่อยให้ไปไกลหูไกลตาหรอกนะฉันไม่ปล่อยให้ไปเดทกินกัน2คนแบบกินข้าวนู่นนี่นั่นกัน2คนแน่นอนต้องมากินที่บ้านอยากจะดูนิสัยด้วยก็เลยถือโอกาสนี้เลยพาไปกินที่บ้านแล้วก็ดูนิสัยแฟนลูกมากขึ้นจนโอเคก็ยอมรับว่าเด็กผู้ชายคนนี้มันโอเคมันสู้เว้ยมันเป็นคนที่แบบว่าจริงใจเป็นคนที่นิสัยดีเป็นคนที่พร้อมจะปกป้องอะไรเงี้ยก็โอเคที่จะให้ลูกคบกับคนนี้อะไรเงี้ยเราว่าเป็นพาร์ทที่มันอบอุ่นแล้วมันแบบมันอาจจะเป็นความอบอุ่นที่มันแบบอาจจะดูไม่ได้เห็นชัดมากแต่รู้สึกคือจริงๆมันอบอุ่นเพราะว่าด้วยความเป็นพ่อแม่เขาอาจจะไม่สามารถจะแสดงตรงๆได้ว่าโอเคฉันรับเธอเข้ามาอยู่ในบ้านฉันรับเธอให้มันเป็นแฟนลูกนะแต่เขาค่อยๆสังเกตค่อยๆดูแล้วก็สร้างความกดดันให้กับแฟนลูกด้วยว่าถ้ามาเผชิญสถานการณ์แบบนี้แล้วยังจะรู้สึกกดดันรู้สึกว่าอยากจะไปต่อกับลูกสาวฉันไหมอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่ามันก็ทำให้ทุกอย่างมันผ่านไปด้วยดีทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วเขาพอมันผ่านเหมือนแบบสิ่งที่เขาตั้งใจไว้ว่าเขาต้องการทดสอบมันก็เหมือนกับว่าฟิลที่ได้รับจากหลังจากนั้นมันคือรู้สึกคือความอบอุ่นแล้วก็เขาค่อนข้างจะเปิดโอกาสให้ลูกมากพอสมควรนะขนาดหอมแก้มลูกต่อหน้าบ้านนี่คือยังรู้สึกว่าก็ยังโอเคและโอเพนขนาดนี้รู้สึกว่าก็อบอุ่นมากๆเลยแต่อย่างนึงคือ2คนเนี่ยฟิล EP เนี่ยเขาดึงเรื่องความอบอุ่นดึงเรื่องความเป็นแฟนกันดึงความน่ารักมาเพื่อให้เห็นว่า EP ก่อนเพิ่งเป็นแฟนกันเนาะ EP นี้ก็คงจะมีโมเมนต์หวานๆบ้างแต่ EP หน้าจะกลับมาเหมือนกับไม่เขามีโมเมนต์ของดราม่าอีกแล้วแต่คือความดราม่าที่เกิดขึ้นจากการที่
เมื่อสัญญาว่าจะไปเรียนที่เดียวกันแต่สุดท้ายวันหนึ่งมันต้องแบบมันไม่เกิดไปตามสัญญาจริงๆมันคล้ายๆคลากับเรื่องของอะตอมกับกองทัพใน EP นี้แต่มันคือการที่คนฝั่งนั้นคือการตัดสินใจเองว่าฉันก็มีที่หรือเป้าหมายของฉันที่ต้องการไปเหมือนกันซึ่งอาจจะคนละที่กับเธอเป็นคนละความฝันกับเธอในเมื่อมันเป็นเคสแบบเนี้ยมันเลือกไม่ได้มันอาจจะอยู่ในสถานที่เดียวกันอาจจะอยู่ในศรีราชาเหมือนกันอยู่คนละมหาลัยหรือมันอาจจะอยู่คนละมหาลัยเลยแต่คนละจังหวัดด้วยแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นน่ะเราจะให้พื้นที่ความฝันของอีกคนในแบบใดอะไรเงี้ยก็ต้องรอไปดู EP หน้านะว่าเขาจะเป็นแบบไหนซึ่งทางออกจริงๆมันคล้ายๆกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับอะตอมกับตัวของกองทัพ EP นี้แหละว่าเขาต้องตัดสินใจยังไงในเมื่อคนนึงเรียนที่นึงอีกคนนึงเรียนที่นึงก่อนที่2คนจะแบบ move on แล้วไปต่อว่าฉันจะไปเรียนที่เดียวกันอะไรเงี้ยคงเป็นก็คือทางออกของเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นระหว่างอะตอมกับกองทัพในกรณีที่ถ้า2คนต้องเรียนที่คนละที่กันมันจะไปเกิดขึ้นกับตัวของมัดหมี่แล้วก็ฮาร์มใน EP หน้าก็รอดูแล้วกันนะคะว่าจะเป็นยังไงแต่น่ารักคู่นี้นะฮะน่ารักมากๆเลยชอบความเป็นแบบบ้านมัดหมี่อะไรเงี้ยทีนี้มาถึงกองทัพกับอะตอมเขาเริ่มค่อยๆปล่อยเรื่องของคุณแม่มาทีละนิดแล้วเดี๋ยวน่าจะไปตูมเอาใน EP หน้าเห็นคุณแม่มาแล้วต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าคุณแม่2คนมีความคิดที่แตกต่างกันพื้นฐานครอบครัว2ครอบครัวนี้แตกต่างกันครอบครัวหนึ่งเนี่ยคุณแม่เนี่ยมีสามีแต่งงานคุณพ่อยังอยู่คุณพ่อไปอยู่เมืองนอกนะฮะเรียนที่ไม่ไปทำงานที่เมืองนอกไม่เรียนไปทำงานที่เมืองนอกนะครับผมแล้วก็อยู่ที่นั่นความรักก็ยังอยู่ได้แสดงถึงความรักทางไกลที่มันยังโอเคอยู่แต่ลูกบ้านเนี่ยเป็นลูกที่ไม่ค่อยคุยอะไรกับแม่เลยเพราะว่ากลัวแม่ลำบากกลัวแม่เหนื่อยรู้สึกว่าอยากทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองนะฮะแต่ก็ลืมไปว่าจริงๆแล้วแม่ก็อยากจะคุยกับลูกเหมือนกันแม่อยากเข้าใจลูกมากขึ้นแม่เห็นลูกมีความรักแม่ก็อยากจะรู้ไงว่าความรักครั้งนี้ของลูกในวัยเรียนมันจะเป็นยังไงแต่แม่ก็เป็นสไตล์ที่เหมือนกับแบบไม่ได้ผงผางพูดออกไปพอเชื่อมั่นว่าตัวลูกของเราโอเคก็เลยเหมือนกับค่อยๆสังเกตลูกไปทีละนิดละกันแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาคือพอเราเห็นความรักของครอบครัวเนี่ยเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วถึงเขาจะเหมือนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะแต่เขายังมีคุณพ่ออยู่แล้วความอบอุ่นของความเป็นครอบครัวมันยังอยู่แม้คุณพ่อจะไม่อยู่ที่นี่ก็ตามมันทำให้เห็นว่าคุณแม่เขาน่าจะเปิดให้กับลูกเพราะว่าเขารู้ว่าลูกอาจจะอยู่ด้วยเหมือนกับเขาไม่เคยได้ดูแลลูกแบบเต็มที่เลยพอลูกเลือกที่จะดูแลตัวเองซะส่วนใหญ่เขาแทบจะไม่ค่อยทำอะไรให้ลูกเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะให้ได้คือการเปิดให้ลูกได้มีโอกาสตัดสินใจด้วยตัวเขาเองไม่ค่อยตีกรอบความคิดเท่าไหร่หรือไม่ค่อยไปจำกัดจำเขียดหรือว่าตีกรอบว่าลูกต้องทำแบบนั้นแบบนี้นะค่อนข้างจะเปิดให้กับลูกแต่ก็มีการดูอยู่ห่างๆมันเราแสดงถึงว่าครอบครัวเนี่ยเขาก็มีวิธีคิดที่ไม่เหมือนกันขณะที่ตัวแม่ของอะตอมเนี่ยเขาเป็นคนที่เป็น working woman เนาะทำงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเลี้ยงลูกมาคนเดียวเพราะฉะนั้นลูกคือหัวแก้วหัวแหวนลูกคือแบบรักมากๆคือลูกคือความหวังของเขาเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความคาดหวังกับตัวลูกหรือการที่ตีกรอบให้กับลูกที่มันแตกต่างกันแต่ความคาดหวังของเขาก็ไม่ได้ความคาดหวังแบบตีเส้นก็ยังฉลาดอยู่ในการที่ปล่อยให้ลูกได้ไปดำเนินชีวิตของตัวเองได้ไปเรียนรู้อะไรต่างๆด้วยตัวเองเนี่ยแต่ก็สังเกตอยู่เหมือนกันแต่เขาจะเป็นคนที่น่าจะเป็นคนที่ฟอร์สเร็วกว่าหมายความว่าเขาเป็นคนที่ติดตามชีวิตลูกไงสังเกตชีวิตลูกเพราะงั้นเขาจะเป็นคนที่เข้าหาเร็วกว่าว่าตกลงลูกกำลังเผชิญกับเหตุการณ์ไหนแล้วคนที่มาคบกับลูกจะโอเคจริงหรือเปล่าเขาอยากจะแค่มาคุยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นใน EP ต่อไปคือแม่เขาต้องการจะฟอร์สตัวของกองทัพเลยว่ากองทัพนิสัยยังไงไม่เคยเห็นหน้ากันเลยพอเห็นหน้าครั้งแรกแล้วเป็นอย่างนี้นิสัยแบบนี้โอเคไหมอะไรเงี้ยคือเขาต้องการจะรู้จักกองทัพให้มากขึ้นเพราะว่าลูกเขายังไม่ยอมเปิดเผยเรื่องนี้กับที่บ้านแต่แม่ก็เห็นอยู่แหละเพราะแม่อยากรู้เพราะแม่จะได้รู้ว่าอนาคตของลูกเรามันก็อยู่กับคนนี้นะแล้วลูกเราเริ่มเปลี่ยนไปเริ่มมีความฝันเริ่มมีความเป้าหมายในชีวิตเริ่มเซตโกใหม่ให้กับชีวิตมันเปลี่ยนไปเยอะในความคิดของแม่เพราะนั่นอะไรที่ทำให้ลูกเราเปลี่ยนความรักหรอหรือว่าคนหนึ่งอันนี้คือสิ่งที่แม่อยากจะรู้ว่ามันเป็นทั้งสองอย่างหรือมันเป็นเพราะอย่างใดอย่างหนึ่งหรือมันเป็นอะไรกันแน่อย่างหนึ่งคือคนตรงหน้าเขาเนี่ยหรือกองทัพเนี่ยจะสามารถพาลูกเขาไปในสู่ทางที่แบบดีๆได้ไหมไม่ใช่พาไปสู่ทางที่แบบมีความรักแล้วเรียนแย่ลงความฝันก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่แม่เขาอยากจะสกรีนก็คือทำให้แม่เขาฟอร์สตัวของกองทัพใน EP หน้าเดี๋ยวต้องรอดูว่าเป็นยังไงนี้กลับมาที่กองทัพกับตัวของอะตอมพอมันมีครอบครัวที่แตกต่างกันวิธีคิดมันก็แตกต่างกันแต่ทั้งสองคนเป็นความรักครั้งแรกเนาะมันก็ไม่เคยรู้หรอกว่ารักทางไกลเป็นอย่างไร
ตัวของกองทัพเองก็มีแม่กับพ่อที่รักทางไกลและเป็นตัวอย่างที่ดีว่ารักทางไกลมันมีได้แต่ตัวเองรู้สึกตังหงิดใจรู้สึกไม่สบายใจเลยเมื่อตัวของอะตอมรู้สึกว่าต้องไปเรียนคนละที่กันมันบอกไม่ได้ว่ามันคือความอะไรมันคือความน้อยใจมันคือความแบบใจหายมันคือความอะไรมันอธิบายความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ว่าตัวเองรู้สึกอะไรกันแน่มันเลยแบบแต่มันรู้สึกว่ามันหงุดหงิดน่ะมันโมโหมันอะไรที่มันก่อกวนใจอยู่ขณะเดียวกันตัวของอะตอมมันไม่ได้ก่อกวนใจเขาขนาดนั้นแต่แค่มันคือความรู้สึกว่ามันดีแล้วหรอที่เราเลือกที่จะอยู่คนละที่กันความรักมันจะไปรอดจริงหรอมันจะไม่เหมือนกันเนาะฝั่งกองทัพเชื่อว่าความรักทางไกลไปรอดแต่เขาแค่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตอนนี้เขาหงุดหงิดอะไรเดี๋ยวจะบอกว่ามันคืออะไรส่วนตัวของอะตอมเนี่ยอะตอมเขารู้อยู่แล้วว่ามันต้องรักทางไกลต้องเกิดขึ้นแต่เขาแค่ไม่เชื่อว่ารักทางไกลมันจะไปรอดมันต่างกันเพราะฉะนั้นพอเขาไม่เชื่อว่ามันจะไปรอดสิ่งที่มันจะพิสูจได้คือตัวบุคคลมันคือตัวของกองทัพมันเขาก็เลยเหมือนกับแบบพอเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในกรุงเทพเนาะไปด้วยการทำกิจกรรมร่วมกันโดนพี่เขาหลอกขายรูปไป300 บาทนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยได้นอนห้องเดียวกันได้คุยอะไรปรับความเข้าใจกันได้เห็นความอบอุ่นของกองทัพอะไรเงี้ยมันทำให้เห็นว่าไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็ตามเขาเชื่อใจคนนี้คนเนี้ยจะอยู่ได้ถ้าเป็นถึงให้เป็นความรักทางไกลถ้าอยู่กับคนนี้เชื่อว่ามันจะสำเร็จได้เพราะมันเชื่อในตัวกองทัพแล้วเขารู้สึกว่าโอเคเขาสบายใจขึ้นแต่โมเมนต์ที่ตัวเองจะต้องจากกันขึ้นรถไฟมันเป็นโมเมนต์ที่มันได้กลับมาตระหนักกับตัวเองว่าถ้าทุกปีต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ที่ต้องแยกจากกันไปเราจะทนได้ไหมซึ่งตัวอะตอมมันเหมือนกับเขาเข้าใจทุกอย่างนะแต่เหมือนกับว่ามันทนไม่ได้ว่ะแล้วถ้าไม่เขาขาดอะไรไปถ้ามันทนไม่ได้เขาควรทำยังไงวิธีการแก้ปัญหาก็เกิดขึ้นแล้วว่า1เขาต้องทนให้ได้หรือ2เขาควรพยายามดูก่อนลองดูก่อนไหมถ้าเผื่ออยู่ที่เดียวกันได้มันคงจะดีเนาะเพราะฉะนั้นมันก็เลยคิดว่างั้นเราเลือกทางที่จะพยายามดีกว่าโดยการที่พยายามเรียนเพื่อจะมาสอบและติดที่กรุงเทพให้ได้ซึ่งมันคือการยกระดับเป้าหมายของตัวเองขึ้นไปไม่ได้คิดแค่แบบเดิมขณะเดียวกันตัวของกองทัพเนี่ยเชื่อมากว่าเขารักทางไกลเกิดขึ้นได้แต่ลึกๆเขาก็อยากอยู่กับแฟนเขาเหมือนกันคือเขาก็รู้สึกว่าเขาก็อยากอยู่กับแฟนเขาแต่มันไม่เหมือนกันแล้วมันไม่เหมือนกันตรงที่ว่าหากเขาพูดไปขอร้องอะตอมว่ามาเป็นแฟนกันเถอะอยู่ด้วยกันนะเรียนที่เดียวกันนะมันอาจจะไปทำให้ตัวของอะตอมอึดอัดไปสร้างความกดดันให้กับอะตอมว่าทำไมอะตอมต้องพยายามมากเลยเพื่อจะให้อยู่กับเขาให้ได้หรือ2อีกอย่างนึงคือเขาก็กลัวเหมือนกันว่าถ้าหากเขาเหมือนกับแบบไปบอกว่าให้ไปขอร้องให้อะตอมอยู่แล้วสุดท้ายมันเหมือนกับว่าตัวเขาจะรู้สึกผิดถ้าสมมติว่าเหมือนกับแบบตัวเขาไปมาอยู่กรุงเทพแล้วตัวเขาเหมือนกับแบบเลือกที่จะแบบเหมือนกับเห็นแก่ตัวว่าฉันอยู่กรุงเทพเธอควรจะมาอยู่กับฉันด้วยโดยที่ไม่ได้สนใจในความรู้สึกของอะตอมเลยอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนกับนอกจากความกดดันที่มันเกิดขึ้นแล้วมันจะเหมือนกับความเห็นแก่ตัวที่เกิดขึ้นด้วยว่าเขาเห็นแก่เขาฝั่งเดียวที่เหมือนกับว่าฉันได้เรียนกรุงเทพนะส่วนเธออาจจะแบบอยากให้เธอมาเรียนกรุงเทพกับฉันน่ะมันคือมันแค่นอกจากความกดดันมันคือความเห็นแก่ตัวในฝั่งเขาด้วยแต่ว่ามันคือสิ่งที่เขาอาจจะกังวลแหละว่าเขาจะรู้สึกว่ามันไม่โอเคไหมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือทำให้รู้สึกว่าหากพูดไปแล้วถ้าสมมุติว่าเขาเลือกที่จะไม่อยู่กรุงเทพเลือกที่อยู่จังหวัดเดียวกับตัวของอะตอมมันก็เหมือนกับทำให้อะตอมรู้สึกผิดอีกว่าเพราะฉันหรือเปล่าทำให้เธอลดเป้าหมายของตัวเองลงมามันเลยเหมือนกับความรู้สึกที่มันไม่กล้าบอกออกไปเหมือนที่ตัวของเพื่อนเขาบอกว่าถ้ารู้สึกอะไรก็บอกไปสิแต่ความรู้สึกนี้มันบอกไปไม่ได้เพราะบอกไปมันมีดาบ2 คมคือทำให้ตัวของอะตอมกดดันหรือทำให้ตัวของอะตอมรู้สึกผิดเองมันแย่ทั้งคู่เนาะเขาก็เลยเลือกที่จะไม่บอกแต่พอไม่บอกมันก็อึดอัดมันเลยหาทางออกไม่ได้เหมือนกันว่าฉันควรจะทำยังไงดีเพื่อให้สถานะความรักของเขามันยังอยู่ได้แม้เขาจะเชื่อแหละว่าความรักทางไกลมันเกิดขึ้นได้แต่เขาก็รู้สึกว่าลึกๆมันก็หวั่นอยู่เนาะมันก็อยากจะให้มีอะไรที่มันมั่นใจมากขึ้นว่าอย่างน้อยอยู่ด้วยกันก็ดีกว่าแต่จะไปพูดกับเขาตรงๆก็ไม่กล้าเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นใน EP นี้คือถ้าตัวของอะตอมไม่วิ่งมาบอกนะว่าฉันก็อยากอยู่กรุงเทพเหมือนกันนะแล้วว่าเคสแบบเนี้ยอึดอัดกว่านี้คือถ้าอะตอมตัดสินใจไม่ได้เขายอมรับในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตัวของกองทัพจะต้องเป็นคนพูดเองซึ่งมันก็ยากมากเราเชื่อว่าตอนที่กองทัพวิ่งขึ้นมาบนรถไฟกองทัพจะบอกว่ากองทัพจะเลือกที่จะบอกว่าเราจะอยู่กับตัวของอะตอมไม่ว่าอะตอมอยู่ที่ไหนแต่พอเกมมันพลิกเนาะมันเป็นว่าอะตอมมาบอกก่อนว่าเราเลือกที่จะพยายามสักครั้งหนึ่งเพื่อได้อยู่กับเธอ
มันทำให้ตัวของกองทัพไม่จำเป็นต้องพูดอีกแล้วว่าฉันจะอยู่กับเธอแต่ฉันรู้แล้วว่าฉันจะทำยังไงก็ได้ให้เธอได้อยู่กับฉันจะช่วยเธอติวฉันจะช่วยเธอนู่นที่นั่นมันเริ่มมีทางออกแล้วไงเพราะว่าอีกคนนึงเขาเลือกที่จะทำแล้วเพราะถ้าอีกคนนึงเขายืนการว่าเขาจะอยู่ที่จังหวัดศรีราชาให้ได้เนี่ยอยู่ที่ไม่ใช่จังหวัดศรีราชาอยู่ที่ศรีราชาให้ได้เนี่ยมันก็ยากเพราะว่ามันเหมือนกับแบบมันมีแค่ในช้อยส์ของตัวกองทัพคงมีแค่ไปอยู่ด้วยกันกับเลือกที่จะเดินจากไปแบบเนี้ยและเรียนรู้จากความที่ต้องเดินจากกันทุกครั้งทุกปีที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปมันคงมีไม่กี่ช้อยส์ที่ต้องเลือกอย่างเงี้ยแต่พอเป็นแบบเนี้ยมันก็ทำให้เห็นว่าโอเคเขาตัวของแฟนเราอยากจะมาอยู่กับเราแล้วทีนี้มันอยู่ทำยังไงต่อไปที่ทำให้แฟนเราอยู่กับเราจริงๆแล้วก็ชอบที่ตัวของตอมพูดนะว่าแบบว่ามันอาจจะไม่อยู่ด้วยกันนะมันอาจจะไม่ผ่านเขาก็ไม่ได้เก่งมากมายอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะพยายามขอให้ได้พยายามก่อนมันทำให้เห็นว่าทั้งสองคนพร้อมที่จะพยายามซึ่งกันและกันมันยิ่งทำให้ความรักของเขามันยิ่งแน่นขึ้นไปอีกเนาะและอีกคนหนึ่งคงจะรักมากๆเลยเพราะเหมือนกับแบบแฟนเรายอมแบบตั้งเป้าหมายใหม่เปลี่ยนชีวิตใหม่เพื่อที่จะแบบว่าให้มาอยู่กับเราอีกคนหนึ่งคือแบบด้วยความคิดแบบคนแบบกองทัพคือคงต้องรักอะตอมมากคือเธอขนาดเขาเอ็นดูขนาดที่ต้องไปห่มผ้ามองหน้าเขาสุภาพบุรุษขนาดที่ไม่ล่วงเกินอะไรใดๆเลยนะฮะมันนอนแล้วก็อมยิ้มอยู่คนเดียวคือมันต้องแบบเขาต้องปริ่มใจมากๆที่สุดว่าอะตอมตัดสินใจว่าจะอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วว่าตรงนี้คือแบบจุดสำคัญมากๆซึ่งตรงนี้แหละแล้วว่ามันทำให้ความรักมันแน่นมากขึ้นอีกอย่างหนึ่งคือมันทำให้รู้สึกว่าความรักนี่แหละเหมือนที่แบบเคยพูดว่ามันคือพลังอย่างดีเลยในการให้เราเปลี่ยนชีวิตของเราตั้งเป้าหมายของเราบางทีความรักทำให้เราเหลวแหลกได้เนาะแต่ถ้าความรักในแง่ดีของมันคือ energy อย่างที่รู้สึกว่าเราได้พยายามเราได้ตั้งเป้าหมายใหม่เราได้ลองทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราได้ลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพื่อใครสักคนหนึ่งแล้วว่าอันนี้คือสิ่งที่มันดีมากๆเลยต้องยอมพี่แฮมรู้สึกว่ามันพี่แฮมเข้าใจตรงที่ว่าเรามีแฟนกี่คนทุกครั้งที่มีแฟนหลังจากเรามีแฟนคนนั้นเราจะได้เรียนรู้สกิลใหม่ๆจากเขาเสมอหมายความว่าพอเขาทำอะไรเป็นสักอย่างที่มันดีเราอยากจะเป็นเหมือนเขาบ้างเราอยากจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากเขาบ้างแล้วก็อยากจะทำสิ่งนั้นสุดท้ายเราจะได้สิ่งนั้นกลับมาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะฮะมันแต่ละคนที่เราได้คบมามันทำให้พี่แฮมเก่งด้านหนึ่งเพิ่มขึ้นเก่งด้านนี้เพิ่มขึ้นเก่งด้านหนึ่งเพิ่มขึ้นทุกครั้งเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆอะตอมถึงเขาจะไม่ติดแต่เขาเปลี่ยนตัวเองไปอีกเยอะมากแน่นอนเพื่อที่จะทำให้ตัวเขาสอบติดนี่แหละคือพลังของความรักครับที่มันแบบบิวเราได้มันเปลี่ยนเราได้แม่บอกไม่ฟังพ่อบอกไม่ฟังนะแต่เรามีแฟนฟัง ก็ประมาณนี้นะครับผมทีนี้แหละก็ต้องรอดูต่อไปแล้วว่าความฝันของเขาจะสำเร็จไหมที่จะอยู่ด้วยกันแต่มันก็ไม่ได้จริงๆปัญหาชีวิตมันไปไกลกว่านั้นนะมันจะไปเทียบกับคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ว่าพ่อกับแม่ทำงานแยกกันอยู่ยังอยู่ได้เขาแต่งงานกันแล้วเขามีลูกแล้วมันมีไบดิ้งหรือมันมีพันธะบางอย่างที่มันต้องอยู่แต่อันเนี้ยพอเป็นแฟนกันมันอยู่ห่างกันมันอาจจะถึงให้อยู่แค่ชลบุรีกรุงเทพแต่มันก็เลิกกันได้นะฮะจริงๆเพราะว่าสิ่งยั่วยุมันเยอะเราไม่รู้เลยว่าแต่ละวันเขาเจอกับอะไรมันมีอะไรต่างๆมากมายที่เข้ามาในชีวิตเขามันอาจจะรู้สึกมั่นใจในตัวเขาแหละแต่บางอย่างที่เราคาดการไม่ได้มันก็ทำให้บางอย่างมันเกิดขึ้นจนตัวคนที่อยู่ก็สูญเสียความมั่นใจได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็สิ่งที่ดีที่สุดคือก็อยู่ด้วยกันอาจจะดีที่สุดแล้วแต่มันก็มีอุปสรรคต่อไปในอนาคตเช่นถ้าคุณมาอยู่ด้วยกันแล้วคุณเลิกกันคุณทำยังไงถ้าคุณมาอยู่ห้องเดียวกันแล้วคุณเลิกกันคุณทำยังไงคือมันมีหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นได้โดยที่ in case ว่าคุณไม่รักกันต่อไปเนาะหรือถ้าคุณอยู่ด้วยกันแล้วแต่คุณอยู่คนละมหาลัยคุณจะเช่าคอนโดอยู่ตรงกลางไหวไหมเลยต้องเดินทางไกลเพื่อไปเรียนมหาลัยหรือแทนที่จะอยู่หอใกล้ๆมหาลัยถึงเพราะฉะนั้นถ้าสมมติอยู่คนมหาลัยต้องอยู่หอใกล้ๆมหาลัยต่อให้คุณอยู่กรุงเทพด้วยกันก็ไม่ได้เจอกันอยู่ดีมันก็คือหลักทางไกลว่าสิ่งที่มันควรจะทำคือมันควรต้องเรียนรู้จากการที่ว่าความเชื่อใจแล้วก็รักทางใจมันควรจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการปรับตัวคุยโทรศัพท์การนู่นนี่ในการface to face การคอลกันแต่มาทำได้หรือเปล่าบางทีมันอาจจะทำไม่ได้ทุกตลอดเวลามันจะเกิดอะไรขึ้นทำไม่ได้ตลอดเวลามันมีปัญหา108,000 อย่างให้เราได้พิสูจน์ความรักครับเดี๋ยวตอนปอโทก็ต้องเจออีกถ้าสมมติคนนึงต้องไปเรียนเมืองนอกอีกคนนึงอยู่กรุงเทพสมมุติอย่างเงี้ยนี่ก็เคยเจอมาตอนคบกับแฟนก็แบบไปเรียนเมืองนอกคนนึงอยู่กรุงเทพสุดท้ายต้องตัดสินใจไปเรียนประเทศเดียวกันเรียนประเทศเดียวกันกลายเป็นเรียนคนละคอร์สกันคนนึงกลับก่อนอีกคนนึงเขากลับมาทีหลังอย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาของความห่างกันมันคือบททดสอบอย่างหนึ่งครับที่คุณต้องผ่านไปในช่วงชีวิตมันยิ่งเขาถือบอกว่าคนที่เป็นแฟนกันแต่มหาลัยไปจนถึงแบบ30โอกาสที่จะแต่งงานกันมีสูงมากเพราะว่ามันผ่านช่วงสเต็ปชีวิตของการปรับตัวและการเรียนรู้ของความห่างกันการอยู่ด้วยกันมาหมดแล้วน้อยมากที่จะเลิกกันถ้าเลิกกันมันคือการที่เหมือนกับแบบชีวิตหนึ่งที่มันเคยผ่านทุกอย่างมาพอมันสบายแล้วหรือมันมีอะไรบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันอาจจะเจอรู้สึกว่าความรักนี้มันเป็นความรักที่มันไม่ใช่ความรักที่สดใสหรือ
สดชื่นหรือสิ่งที่เขาต้องการอีกในอนาคตมันจะเป็นคู่ที่ทำให้เราได้เรียนรู้จากชีวิตคู่ที่ทำให้รู้สึกว่าเราผ่านกันมาแล้วมีความอบอุ่นใจอยู่ด้วยกันเป็นความผูกพันเหมือนเป็นเพื่อนหรือเป็นพี่น้องแต่เราไม่รู้สึกถึงความทวินหาในด้านความรักหรือความโรแมนติกกับเขาอีกต่อไปแล้วมันอาจจะลืมเติมเชื้อไฟหรืออะไรก็ตามก็มีหลายคนเหมือนกันที่เลิกกันไปแล้วว่าแต่ส่วนน้อยนะแต่รู้สึกมันก็จะมีคนที่เลิกกันไปแล้วสุดท้ายก็พอเลิกกับแฟนคนแรกที่คบกันมานานปุ๊บอะต่างคนต่างได้แฟนใหม่แต่งงานเลยเพราะเหมือนเลยไหมเพราะมันเรียนรู้ทุกอย่างมาหมดแล้วมันผ่านทุกอย่างมาหมดแล้วมันรู้แล้วว่าความรักเป็นยังไงมันรู้แล้วว่าต้องเรียนรู้ต้องเผชิญหรือแก้ปัญหาแบบนี้ยังไงเพราะคนต่อไปมันตัดสินใจง่ายเลยคบกันเลยรักเลยและแต่งงานเลยส่วนใหญ่จะเจอแบบนี้ซะส่วนใหญ่ก็เลยคิดว่าอันเนี้ยคือเดี๋ยวต้องเจอบททดสอบอีกเยอะแยะแหละแต่อันนี้มันคือจุดเริ่มต้นของการทดสอบว่าเขาทั้งคู่รู้สึกยังไงแล้วเขาอยากจะทำยังไงกับปัญหานี้ของเด็กๆในวัยนี้เนาะน่ารักแต่ทั้งหมดทั้งมวลอีสองคนนี้น่ารักมากวันอีพีนี้แต่ว่าจะมีนายน่ารักโฟนน่ารักโอ้ยจะวันนี้จะมีโฟนจะน่ารักไงแต่อีพีนี้จะมีนายน่ารักชนะโฟนไปเลยกินขาดรอยอมยิ้มต่างๆนี่คือแบบเธอฉันให้รางวัลเอาไปเลยน่ารักสุดๆส่วนความนั้นฉันงงมากไอ้หมอนหัวผักกาดเนี่ยจะพูดหลายรอบแล้วว่าเธอกระเป๋ามาใบเดียวขนมายังไงก่อนไอ้หมอนเนี่ยหรือทั้งกระเป๋ามีแค่ไอ้หมอนใบนี้ใบเดียวคือเอ็นดูมากขนมายังไงโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามที่สื่อของทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย